สวัสดีค่ะทุกคนครูโบค่ะครูโบเคยเล่าเรื่องครูสอนภาษาอังกฤษที่ทำให้ครูโบเกลียดภาษาอังกฤษไปแล้วใครยังไม่ฟังไปฟังได้นะคะในโรงเรียนเดียวกันเนี่ยแหละก็มีครูอีกคนนึงที่พวกเราเรียกเขาว่ามาสเตอร์ถั่วครูคนนี้ชอบเอาของมาขายให้นักเรียนในชั่วโมงเรียนทุกคนคงจะเดาออกแล้วนะว่าเขาเอาอะไรมาขายเราเรียกเขาว่ามาสเตอร์ถั่วใช่เขาเอาถั่วมาขายนักเรียนน่ะเอาถั่วหลายๆอย่างใส่ถุงเล็กๆแล้วก็เอามาขายนักเรียน ครูโบไม่เคยเป็นลูกค้าของเขานะแต่ครูโบเห็นว่าเขาขายถั่วให้นักเรียนในห้องเรียนมีบางคนซื้อของเขาส่วนมากก็จะเป็นเด็กผู้ชายบางวันเขาก็เปลี่ยนสินค้านะบางวันก็เอากระปุกออมสินมาขายเด็กๆพี่สาวครูโบบอกว่าเขาคงเงินไม่พอใช้เขาก็เลยต้องเอาของมาขายนักเรียนพี่สาวครูโบก็เคยเรียนกับครูคนนี้ด้วยเคยเรียนกับมาสเตอร์ทัวร์มันน่าแปลกนะวิชาที่ครูคนนี้สอนคือวิชาจริยธรรมเขาสอนจริยธรรมทุกคนเขาจะมีหนังสือเล่มเล็กๆเขาจะถือหนังสือเล่มนี้เข้ามาในห้องเรียนทุกครั้งเขาไม่ได้สอนนะเขาจะให้นักเรียนจดตามที่เขาเขียนบนกระดานแล้วสิ่งที่เขาเขียนบนกระดานมันก็จะมาจากหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนั้นล่ะค่ะแล้วบางวันเขาก็จะใช้ครูโบครูโบเป็นหัวหน้าห้องเขาก็จะใช้ครูโบไปเขียนบนกระดานแทนเขาแล้วเขาทำอะไรเขาก็ไปนั่งเก้าอี้นั่งพักบางวันนะเขาก็จะเรียกเด็กนักเรียนผู้ชายเรียกไปนวดมานี่มานวดให้ครูหน่อยเด็กผู้ชายก็นวดให้เขามาสเตอร์ถั่วอีกคนเป็นครูสอนวิชาดนตรีวิชาดนตรีโรงเรียนนี้ก็ไม่ได้ให้นักเรียนเล่นดนตรีนะน่าจะเรียกว่าวิชาขับร้องจะดีกว่าครูก็จะสอนร้องเพลงครูโบจำได้ดีเพลงนี้มีชื่อว่าลาวดวงเดือนเป็นเพลงไทยโบราณมันก็จะขึ้นว่าโอ้ละนอดวงเดือนเอ่ยแบบเนี้ย แล้วก็จะมีเนื้อเพลงต่อซึ่งตอนนั้นพวกเราก็ร้องไม่เป็นหรอกนะเพราะว่าเราเรียนไม่จบเพลงเราเรียนทั้งเทอมเลยเทอมหนึ่งก็ 2-3 เดือนใช่ไหมแต่เราเรียนเพลงนี้เพลงเดียวแล้วก็เรียนไม่จบเพลงด้วยนะทำไมเพราะทุกครั้งที่ครูเข้ามาทุกคนร้องพร้อมกันโอ้ละนอดวงเดือนเอ่ยแล้วครูเขาก็จะหยุดสอนต่อจากนั้นเขาก็จะเล่าเรื่องของเขาเล่าเรื่องครอบครัวเล่าเรื่องลูกเล่าเรื่องภรรยาเล่าเรื่องอาหารเล่าชีวิตของเขาให้นักเรียนฟังทั้งชั่วโมงเลยเรารู้ชีวิตของครูแต่เราไม่รู้ว่าเพลงนี้ร้องยังไงจนจบเทอมเลยนะเราเรียนเพลงนี้ไม่จบเราเรียนแค่โอ้ละนอด
ดวงเดือนเอ่ยร้องได้แค่นี้จริงๆครูโบก็งงเนอะครูโบโตมาได้ยังไงเนี่ยครูโบเรียนจบแล้วก็โตมาได้ยังไงเนี่ยวันนี้บายบายค่ะทุก วันนี้บายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบายบายค่ะ